มาชมบรรยากาศที่เชอราตันหัวหินกันค่ะและนี่ก็คือบริเวณของล็อบบี้แล้วก็บริเวณโดยรอบของโรงแรมนะทุกคนวันนี้เราได้ที่พักติดสระว่ายน้ำด้วยพูดเลยว่าคุ้มมากเพราะว่าเปิดผ้าม่านไปก็คือสามารถกระโดดลงเล่นน้ำได้เลยและนี่ก็คือห้องพักค่ะห้องพักค่อนข้างจะกว้างมากๆทุกคนนี่เลยสระว่ายน้ำเปิดมาแล้วเป็นแบบนี้เป็นไงเห็นแล้วแบบอยากเล่นมากหลังจากนั้นเราก็เดินชมโรงแรมกันอีกทีนึงเพื่อที่จะเดินไปชายหาดที่ติดกับโรงแรมค่ะทุกคนที่เนี่ยมีเตียงผ้าใบแล้วก็มีสระว่ายน้ำใหญ่ๆแบบนี้ให้ทุกคนได้เล่นนอนชิลกันแบบฟินมากถ้าใครอยากแวะมาก็นี่เลยเชอราตันหัวหินค่ะ